ในยุคที่แผ่นกระจกมีกระแสมาแรงมากๆแต่ละแบรนด์ต่างออกแผ่นกระจกมาแข่งกันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่หรือแบรนด์น้องใหม่ก็หันมาทำแผ่นกระจกทั้งนั้นมีเยอะจนเลือกซื้อไม่ถูกแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับในตลาดตอนนี้ที่มีชื่อเสียงและคำชมจากในจีนจนดังมาถึงไทยว่าเป็น the best budget ของแผ่นกระจกในเวลานี้ Abyss Gaming Well หรือ Lanyu ในชื่อจีนมันดียังไงไปดูกันครับเริ่มมาอย่างแรกนะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือกล่องที่ใส่การ์ดแพดของตัว Well ร้านอยู่นะครับแพ็คกล่องก็คือตามสไตล์ Abyss Gaming เลยครับไม่ถึงกับดีมากมาตรฐานกล่องทั่วไปนะครับเหมือนรุ่นเก่าๆอย่าง Abyss Ruby หรือ Gaspad ทั่วไปในตลาดนะครับเปิดมานะครับก็จะเจอกับซองของแถมที่ข้างในก็จะเป็นพวกฟีดนะครับที่แถมมาให้เยอะมากๆแบบเหลือๆเลยนะครับฟีดที่แถมมานะทั้งหมด2อันก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยแล้วก็มีผ้าเช็ดกระจกนะครับมาให้ของแถมก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับถัดจากของแถมนะครับก็จะเจอกับแผ่นกระจก Abyss Gaming Wheel นะครับต้องอธิบายสเปคเบื้องต้นก่อนนะครับว่า Wheel เนี่ยเป็นแผ่นประเภทสปีดนะครับที่มีขนาดประมาณ490คูณ420มิลน้ำหนักประมาณ1,280 กรัมนะครับและมีความหนาประมาณ3มิลถึง3.2มิลนะครับในช่วงที่หนาที่สุดนะครับจากที่ได้เห็นแผ่นตัวนี้ครับมีลายการพิมพ์ที่ค่อนข้างชัดคมและสีสันค่อนข้างสดเลยนะครับถือว่าด้านการออกแบบดีไซน์ดีกว่าหลายๆตัวในตลาดเลยนะครับอย่างของผมนะครับมีตัวแผ่นญี่ปุ่นตัวนึงนะครับลายเส้นความคมชัดและสีนะครับคล้ายตัวนี้เลยครับอย่างบางแบรนด์นะครับเห็นในรูปโปรโมทนะครับสวยก็จริงนะครับแต่พอพิมพ์ออกมาแล้วลายเส้นกลับไม่ค่อยชัดและค่อนข้างแตกนะครับดังนั้นงานภาพตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับและอย่างที่บอกไปในข้างต้นนะครับว่าแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นประเภทสปีดนะครับจึงไม่เหมาะกับคนที่ใช้แผ่นคอนโทรลอยู่แล้วนะครับหรือเคยใช้แผ่นคอนโทรลมาก่อนถ้าจะข้ามมาใช้แผ่นตัวนี้เลยอาจจะต้องปรับตัวเยอะแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นที่ประเภทโคตเต็ดนะครับมีการเคลือบบนผิวทำให้แผ่นตัวนี้มีความลื่นที่สูงมากครับลื่นขนาดไหนครับเดี๋ยวจะมีในช่วงเทสครับกับแผ่นอื่นๆด้วยถึงจะเป็นแผ่นที่เร็วมากๆนะครับแต่ตัวนี้กับมีพื้นผิวเท็กเจอร์ที่มากกว่าหลายๆตัวในตลาดเลยเท่าที่ใช้มาบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นแผ่นที่มีพื้นผิวเท็กเจอร์เยอะเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปที่ถ่ายเท็กเจอร์ผ่านกล้องจุลทรรศน์ไว้นะครับพอเมื่อพื้นผิวของกระจกตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับก็ทำให้เวลาใช้งานเนี่ยไม่รู้สึกว่าติดแขนไม่เหนียวเหนอะหนะเวลาเหงื่อออกนะครับถ้าใช้ในห้องพัดลมเนี่ยก็ยังมีติดบ้างแต่ก็น้อยกว่าหลายๆตัวในตลาดเลยใช้ในห้องแอร์นี่สบายเลยครับไม่ต้องใส่ปลอกแขนก็ได้นะครับในส่วนของงาน QC ต่างๆนะครับก็ทำออกมาได้ดีเลยขอบมุมทำให้สโลปไม่บาดแขนมีความหนากำลังดีไม่บางจนเกินไปนะครับความสม่ำเสมอของพื้นผิวก็ดีไม่มีการวับเบิลตามมุมต่างๆเสมอกันทุกจุดนะครับจากการลองเอามือกดตามจุดเทสต่างๆนะครับรูปขอบมุมก็สม่ำเสมอดีครับไม่มีบาดเอาละครับต่อไปมาถึงในส่วนสำคัญของการเทสแล้วนะครับผมได้ลองเอาเวลเนี่ยหรือลานยูมาเปรียบเทียบกับการ์ดแพดอีกทั้งหมด7ตัวนะครับเอามาคร่าวๆก่อนโดยจะมี Abyss Gaming ในแบรนด์เดียวกันอีก2ตัวก็คือ Acer และ Ruby นะครับส่วนตัวที่เหลือก็เพิ่งออกใหม่ช่วงนี้อย่างเฟิงนิกะนะครับตัวนี้ผมจะรีวิวเป็นตัวต่อไปด้วยนะครับและในการเทสครั้งนี้ผมเทสด้วยมุม15องศานะครับหรือสูงประมาณ10เซนและเมาส์ที่ผมเลือกใช้เทสก็คือ Viper VT Pro ที่มีขนาด127คูณ64คูณ40มิลนะครับน้ำหนักประมาณ51กรัมที่ติดฟีด Silver Fox เป็นเบสตัวกลางในการเทสทุกตัวนะครับและคลิปอื่นๆต่อจากนี้ก็ด้วยเพื่อให้การเทสใช้ตัวแปรเดียวกันทั้งหมดนะครับส่วนถ้าอยากให้ผมลองฟีดตัวอื่นผมจะเทสแยกออกมาอีกทีนะครับ จากผลการทดสอบนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวเวลเนี่ยหรือลานยูมีความเร็วที่มากที่สุดเมื่อเทียบกับแผ่นรองเมาส์ตัวอื่นนะครับหลายคนนะครับยังมีความคิดว่าเซนเนี่ยยังเป็นตัวที่เร็วที่สุดในโลกอยู่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับมีตัวที่เร็วกว่านี้ออกมาใหม่เยอะเลยครับเดี๋ยวผมก็จะมาเทสให้ดูด้วยมาต่อกันนะครับตัวที่มีความเร็วใกล้เคียงกับตัวเวลเนี่ยก็จะเป็นตัว Archer เนี่ยครับที่ใกล้เคียงกันมากๆแต่ถ้าได้สัมผัสก็จะรู้ว่าตัว Archer เนี่ยมี texture ที่น้อยกว่าเวลอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับและจากการเทสในการจับแบบต่างๆนะครับทั้ง Dynamic Friction ก็คือแรงเสียดทานเวลากวาดเมาส์แบบต่อเนื่องนะครับก็ทำได้ดีไหลลื่นต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีติดขัดอะไรมีความลื่นไหลสมูทดีนะครับต่อมานะครับในส่วนของ Static Friction นะครับก็คือแรงที่กำลังเริ่มต้นขยับเมาส์นะครับแรงเสียดเวลาเราขยับเมาส์ในตำแหน่งเล็กๆน้อยๆนะครับขยับนิดเดียวนะครับอันนี้ผมถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับขยับนิดเดียวก็ไปเลยครับจนบางทีรู้สึกว่าจะไวไปไหมนะครับแต่ก็น่าจะถูกใจสายสปีดหลายๆคนนะครับในส่วนของ Pressure Friction นะครับแรงเสียดหรือแรงต้านที่เราออกแรงกดเมาส์ลงไปบนแผ่น
รองเมาส์นะครับแรงหยุดถือว่าน้อยนะครับเวลาสะบัดเมาส์เนี่ยยังมีความไปต่ออีกนิดนึงนะครับไม่ได้หยุดนิ่งทีเดียวนะครับและเวลนะครับยังมีความเร็วในแนวแกน x และ y ที่เท่ากันนะครับแต่แรงหยุดถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อกดเมาส์ลงไปเวลาหยุดเมาส์นะครับยังมีปลายที่ไปต่ออีกนิดนึงนะครับไม่ได้หยุดซะทีเดียวผมได้ลองเอาแผ่นตัวนี้นะครับไปเล่นเกม Apex Legends แล้วก็ Valorant มาด้วยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่สำหรับ Valorant นะครับผมมองว่าอาจจะต้องลดเซนส์หรือเปลี่ยนฟีดที่ช้าลงมาหน่อยนะครับเนื่องจากเกมนี้นะครับเน้น one shot นะครับการสะบัดเมาส์หรือแรงหยุดนะครับอาจจะไวไปหน่อยนะครับทำให้ควบคุมได้ยากนะครับอาจจะต้องปรับตัวในช่วงแรกนิดนึงนะครับแต่สำหรับ Apex เนี่ยผมว่าดีเลยนะครับตัวเกมเนี่ยเน้น movement แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่และการสะบัดเมาส์อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับทำให้ movement ต่างๆนะครับทำได้ต่อเนื่องนะครับและสุดท้ายนี้นะครับถ้าถามว่าเวลหรือลันยูเนี่ยเหมาะกับใครนะครับผมมองว่าเวลเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบแผ่นรองเมาส์สายสปีดนะครับและค่อนไปทางสูงมากด้วยก็เป็นคนที่ชอบสะบัดเมาส์แบบเร็วๆนะครับไม่ติดขัดอะไรตัวนี้จะตอบโจทย์มากเลยแล้วก็อีกอย่างนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ปลอกแขนนะครับเพราะตัวนี้น่าตอบโจทย์นะครับมันไม่ค่อยติดแขนเท่าไหร่ครับไม่ว่าจะใช้ในห้องแอร์หรือห้องพัดลมนะครับก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับแผ่นนี้เป็นเพียงแผ่นที่ผมได้ QC มาแบบนี้นะครับเพราะถ้าเพื่อนๆติดตามวงการแผ่นกระจกมาบ้างจะรู้ว่า QC ของแผ่นกระจกนั้นไม่เหมือนกันเลยนะครับบางทีแค่ล็อตผลิตใหม่มาเติมก็ไม่เหมือนกันแล้วหรือมีการรีสต็อกเพิ่มผลิตเพิ่มก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับดังนั้นการรีวิวเทสของผมและอีกหลายๆคนนะก็จะบอกภาพรวมไปในทิศทางว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นประเภทไหนนะครับแล้วใครได้ QC แบบไหนนะครับก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากตามกันด้วยนะครับอยากให้ปรับปรุงอะไรก็บอกได้ครับ